ส่วนข่าวต่างประเทศวันนี้แม่ดูแล้วนะครับคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่าเมื่อวานหรือวันก่อนที่มีประเด็นเรื่องของรถ EV ยี่ห้อหนึ่งนะครับสัญชาติอเมริกันใช่ไหมที่ปรากฏว่าไปหลบนะไปหลบแรงงานต่างด้าวที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็จนกระทั่งรถตัวเองเนี่ยนะครับขึ้นไปเสยไปเกาะกลางถนนค่าซ่อม1.3 ล้านนะครับบริษัทประกันคืนทุนนะมีทางเลือกสองทางก็คือ1คืนทุนกับ2ต้องจ่ายค่าซ่อมเพิ่มเติมขึ้นมาปรากฏว่าเรื่องนี้นะครับจริงๆก็มีประเด็นแล้วล่ะนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างชัดนะครับเลยพาดหัวสัญญาณแรกมาแล้วผู้ผลิต EV สหรัฐยื่นล้มละลายนะครับโดยเว็บไซต์ The Guardian.com รายงานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านบอกรายงานว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ Finger Inc. นะครับซึ่งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับมีการยื่นคำร้องต่อศาลแขวงรัฐเดลาแวร์นะครับเพื่อขอพิทักษ์ทรัพย์ตามกฎหมายล้มละลายหรือว่า Chapter 11เนี่ยนะครับหลังจากมีการเจรจาเพื่อร่วมลงทุนกับบริษัทผลิตรถยนต์รายใหญ่แห่งหนึ่งเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นพื้นฐานของรถยนต์ไฟฟ้าและการผลิต EV ในอเมริกาเหนือแต่ปรากฏว่าการเจรจาที่ว่านี้ล้มเหลวนะครับจนทำให้ฟิงเกอร์เนี่ยถูกบังคับให้ต้องหยุดผลิตนะครับรถยนต์นะครับหรือว่า EV รุ่นหนึ่งที่มีชื่อว่า Ocean SUV เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเพราะว่าไม่มีการทำข้อตกลงนะครับโดยเอกสารการยื่นล้มละลายต่อศาลแขวงนะครับของเดลาแวร์เนี่ยก็ระบุบอกว่าฟิสเกอร์เนี่ยมีทรัพย์สินอยู่ประมาณ500 ถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่มีหนี้สินอยู่ประมาณสัก100 ถึง 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นซึ่งถ้าเทียบแล้วเนี่ยจิ๊บจ้อยมากเลยนะหนี้สินกับทรัพย์สินที่เขามีอยู่นะครับแต่ว่าถามว่าทำไมต้องขอยื่นล้มละลายนะครับเขาก็บอกว่าการที่ยื่นขอล้มละลายเนี่ยกับฟิสเกอร์บอกว่ามันจะเป็นการปกป้องนะครับบริษัทฟิสเกอร์จากบริษัทจากบรรดาเจ้าหนี้ต่างๆในช่วงเวลาที่ฟิสเกอร์เนี่ยนะครับจะทำแผนจัดทำแผนเพื่อชำระหนี้ให้กับบรรดาเจ้าหนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับฟิสเกอร์บอกว่าบริษัทนะครับไม่บริษัทเนี่ยได้มีการเจรจากับผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่ไม่เปิดเผยชื่อเกี่ยวกับความเป็นไปได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันก็ล้มเหลวแล้วก็ถูกบังคับให้หยุดผลิตนะครับรถยนต์ของเขานะครับทีนี้ไอ้ความคาดหวังนะในการเปลี่ยนเทคโนโลยียานยนต์จากน้ำมันนะครับไปเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะมันเกิดขึ้นพร้อมๆกับความสำเร็จของอีลอนมัสก์นะครับกับรถยนต์เทสลาเนี่ยตรงนั้นเนี่ยนะครับบอกว่ามันกระตุ้นให้บรรดาผู้ประกอบการจำนวนมากเนี่ยเดินเข้าสู่ถนนสายนี้นะครับแต่แน่นอนหลายคนล้มเหลวนะครับหลังจากที่ใช้จ่ายเงินหลายพันล้านดอลลาร์ไปกับการลงทุนที่มีการระดมมาในช่วงฟองสบู่นะครับไม่รู้ไประดมมายังไงนะครับก็คือในช่วงที่เกิดความวุ่นวายของไวรัสโคโรนาเนี่ยครับในขณะที่บรรดาสตาร์ทอัพนะครับของ EV เนี่ยก็ต้องเผชิญกับปัญหาหลายๆประการโดยเฉพาะประเด็นอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับสูงทำให้บริษัทต้องขาดทุนจากเงินทุนที่ได้มาแม้ว่าต้นทุนการดำเนินงานโดยรวมเนี่ยนะครับจะลดลงโดยเฉลี่ยเนี่ยแต่เมื่อเปรียบเทียบกับรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินหรือดีเซลแล้วเนี่ยนะครับแหมเรื่องของต้นทุนรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็ยังสูงอยู่ทีนี้ประเด็นก็คือนะครับถ้ามันสูงอยู่อย่างนี้เนี่ยมันก็เกี่ยวกับเรื่องของระบบการผลิตใช่ไหมก็คือรถน้ำมันเนี่ยคือเขาผลิตมานานแล้วนะครับแล้วก็ผลิตแบบ economy of scale ไงนะครับยิ่งผลิตมากต้นทุนมันก็ต่ำแต่รถไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาแล้วแบบผลิตแบบไม่กี่คันนะครับดังนั้นเนี่ยต้นทุนต่อหน่วยมันก็สูงอันนี้มันก็เลยมีประเด็นนะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ผู้วิจัยผู้พัฒนาแล้วก็ผู้ผลิต EV ล้มนะครับแต่น่าจะเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าไอ้ความเป็นจริงของรถไฟฟ้าหรือ EV นะครับมันกำลังเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆถามว่าเด่นชัดเรื่องไหนก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายที่ผู้บริโภคจะต้องควักกระเป๋าเพื่อดูแลรักษานะครับรถยนต์ EV ของตัวเองเนี่ยเช่นยางเส้นละไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทเปลี่ยนยางทีนึง4 เส้นเนี่ยก็ปาไป 40,000 กว่าบาท 40,000 ครึ่งเนี่ยนะครับกับ 50,000 เนี่ยถามว่าไหวไหมแล้วก็ยังมีกรณี EV ยี่ห้อดังนะครับที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้เกิดอุบัติเหตุและบริษัทประกันเสนอ2ทางเลือกคือ1คืนทุนประกันหรืออันที่2คือให้ผู้ที่ครอบครองรถเนี่ยนะครับเจ้าของรถเนี่ยจ่ายค่าซ่อมเพิ่มขึ้นไอ้ตรงนี้ยังไม่รวมประเด็นของราคารถมือ2 EV ที่กำลังลดต่ำลงเรื่อยๆนะครับจริงๆมีตัวเลขในสหรัฐอเมริกามาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วไม่มีจังหวะที่นำเสนอนะครับเห็นตัวเลขนะครับราคารถมือ2ของ EV แล้วน่าตกใจประเทศไทยยังไม่เคยมีนะครับอย่างจริงจังนะเกี่ยวกับรถมือ2แต่ว่าทั้งหมดนี้นะครับล้วนเป็นสัญญาณเริ่มต้นนะครับล้วนเป็นสัญญาณเริ่มต้นในการที่อุตสาหกรรมนี้กำลังจะคัดผู้เล่นที่ไม่ใช่ตัวจริงออกจาก EV ครับพี่ต้นครับพี่ถาครับน้องมวยครับแล้วก็เขาเรียกอะไรโด่งดังไปทั้งโลกใช่ไหมเมื่อวานนี้บลูมเบิร์กทีวีมีการเผยแพร่
การสัมภาษณ์สดนะครับดร.เศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธนะครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทิศทางและนโยบายการเงินของประเทศไทยแล้วก็เลยเถิดไปถึงแรงกดดันทางการเมืองนะโดยเฉพาะในกรณีที่หลังจากที่ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็คือคุณพิชัยชุนหวชิระนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับรัฐมนตรีคลังจริงๆคุณพิชัยเนี่ยมี2ตำแหน่งมีรองนายกกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะแต่ว่าการพบกันนะครับของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ16พฤษภาคมที่ผ่านมาก็เกิดขึ้นหลังจากที่คุณพิชัยเนี่ยส่งสัญญาณว่าจะต้องมีการหารือกันอะไรต่อมีอะไรกันนะครับสุดท้ายแล้วผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศคุณพิชัยที่กระทรวงคลังก็บอกเป็นการหารืออย่างไม่เป็นทางการแต่พระเจ้าพระคุณเลยแต่กับหารือกัน2 ชั่วโมงกว่าๆนะหลังจากนั้นคุณพิชัยก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า2 ฝ่ายเนี่ยเข้าใจตรงกันว่าการทำงานในเรื่องนโยบายการเงินโดยเฉพาะเรื่องของการกำหนดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยนะครับของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนงเนี่ยมีอำนาจในการพิจารณาแต่ว่าการปรับดอกเบี้ยเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์สภาพเศรษฐกิจนะขึ้นอยู่กับสภาพเงินเฟ้อที่ต้องมีความเหมาะสมอันนี้คุณพิชัยเข้าใจแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่หารือกันในวันที่16พฤษภาคมมาแล้วเนี่ยคุณพิชัยบอกว่านะครับหลังจากที่มีการพินิจพิเคราะห์นะครับเรื่องของสภาพเศรษฐกิจเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของอะไรต่อมีอะไรแล้วเนี่ยนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะนำผลการวิเคราะห์เนี่ยไปหารือร่วมกับกระทรวงการคลังเพื่อกำหนดเป็นกรอบเป้าหมายต่อไปนะวันที่นำเสนอข่าวชิ้นนี้ออกไปนะครับท็อปนิวส์นะชัดเจนโดยเฉพาะยิ่งรายการเศรษฐกิจเนี่ยนะครับช่วงเศรษฐกิจเนี่ยชัดเจนเลยบอกว่าอุ้ยอย่างนี้มันหมายความว่ายังไงนะครับธนาคารในประเทศไทยเนี่ยจะทำเลยทีต้องไปรายงานกระทรวงการคลังใช่ไหมมันใช่หรือเปล่านะแล้วเราก็แสดงความไม่เห็นด้วยนะครับอันนี้ทิ้งไว้ก่อนนอกจากนี้คุณพิชัยยังได้มีการพูดถึงความเป็นไปได้ในการที่จะต้องเพิ่มกรอบเป้าหมายเงินเฟ้อหลังจากที่นะครับประเทศไทยเนี่ยประกาศตัวเลขเงินเฟ้อติดลบ6 เดือนติดต่อกันจนถึงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะขณะที่ผู้สังเกตการในตลาดเงินตลาดทุนไทยก็มองว่าไอ้ความเคลื่อนไหวของกระทรวงการคลังเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งความเคลื่อนไหวลีลาของคุณพิชัยเนี่ยถือว่าเป็นการผลักดันนะหรือว่ากดดันให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยต้องปรับอัตราดอกเบี้ยนะตามสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเขาต้องการไว้นะครับทีนี้ไอ้วิธีคิดของคุณพิชัยเนี่ยมันก็มีทั้งผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยและแน่นอนว่าหนึ่งในกลุ่มผู้ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ต้องเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยสิครับไอ้ภาพและเสียงนั้นดังนั้นในภาพและเสียงรวมทั้งประเด็นที่ออกมาจากการให้สัมภาษณ์บลูมเบิร์กของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยที่มีการเผยแพร่ไปทั่วโลกเมื่อวานเนี่ยนะครับมันก็ชัดเจนไงในเมื่อไม่เห็นด้วยก็ต้องออกมาในลักษณะของการต่อต้านนะที่ชัดเจนมากมันก็ต้องถามต่อว่าไอ้อาการต่อต้านแบบนี้มันจำเป็นไหมครับท่านผู้ว่าครับท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยครับว่ามันจำเป็นไหมว่าจะต้องโพลธนาให้ทั่วโลกได้รับรู้เนี่ยมันจำเป็นหรือเปล่าธนาคารแห่งประเทศไทยควรใช้วิธีการแบบนั่งหารือกันหรือว่าไปอธิบายความกันด้วยเหตุด้วยผลดีไหมสุดท้ายถ้าคุยไม่รู้เรื่องนะครับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ต้องตัดสินใจนะเพราะว่าต้องใส่รองเท้าคอนเวิร์ตนะครับทั้งสองท่านเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับแต่ทีนี้ประเด็นที่ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยไปให้สัมภาษณ์บลูมเบิร์กเมื่อวานก็คือบอกว่าแม้การปรับกรอบเงินเฟ้อเป้าหมายเนี่ยครับเป้าหมายเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะไม่ให้ผลลัพธ์นะครับอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ตามความคาดหวังนะของรัฐบาลหรือของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยอันนี้ผมพูดเองนะทั้งยังอาจส่งผลให้ราคาสินค้าและบริการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ยังเป็นการเนี่ยเพิ่มต้นทุนในการกู้ยืมให้แก่รัฐบาลและภาพรวมของประเทศอีกด้วยอันนี้ใช่อันนี้เห็นด้วยนะครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยยังตอกย้ำกับบลูมเบิร์กบอกว่าไอ้กรอบเป้าหมายเงินเฟ้อในปัจจุบันเนี่ยมันเหมาะสมกับสถานการณ์แล้วก็มันทำงานได้ผลดีอยู่แล้วนะครับยังบอกว่าไอ้ความเสี่ยงในการเพิ่มกรอบเป้าหมายเงินเฟ้อจากช่วง 1-3% ในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันจะทำให้ทุกสิ่งอย่างมันแพงขึ้นดัชนีราคานะครับสินค้าอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันแพงขึ้นแล้วจะมีประเด็นเพราะว่าท่านผู้ว่าท่านนี้เนี่ยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยท่านนี้เนี่ยท่านเคยยอมรับนะแล้วเราก็เคยนำเสนอท่านใช้คำว่านอยคือพารานอยนะครับก็คือกังวลกับเงินเฟ้อมากถึงมากที่สุดและเช่นเดียวกันกับที่ธนาคารกลางของประเทศทั่วโลกเขากลัวกันเพราะท่านบอกว่าถ้าเงินเฟ้อมันขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะกดลงยากมากนะครับมันจะกดลงยากมากอันนี้ก็เลยเป็นประเด็นแต่อย่างที่บอกครับว่าแหมถ้าต่อต้านเนี่ยมันจะต้องส่งเสียงมันต้องตะโกนเสียงดังขนาดนี้เลยครับท่านผู้ว่าครับในขณะที่บลูมเบิร์กเองเมื่อวานก็บอกว่าไอ้ความเห็นของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมันตอกย้ำให้เห็นถึงอาการดื้อดึงคือดื้อนะความดื้อของธนาคารแห่งประเทศไทยภายใต้แรงกดดันอย่างต่อเนื่องจากรัฐบาลที่ต้องการให้ธนาคารแห่งประเทศไทยลดดอกเบี้ย
นะครับไอ้ความขัดแย้งดังกล่าวนี้บูมเบิร์กบอกว่ามันส่งผลต่อความกังวลของนักลงทุนนะครับก็คือตกลงแล้วยังไงไอ้ความไม่แน่นอนทางการเมืองในประเทศไทยมันจะยังไงแบบไหนอันเนี้ยผลอย่างไม่รูปธรรมก็คือว่ากองทุนทั่วโลกเนี่ยอันนี้บูมเบิร์กเขาว่ากองทุนทั่วโลกเนี่ยตัดสินใจถอนเงินทุนในประเทศไทยเนี่ยประมาณ 3,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณสัก142,350 ล้านบาทออกจากตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดตราสารหนี้ของประเทศไทยในปีนี้ไปนะเพียงแค่ไม่ถึง6เดือนเนี่ยนะครับจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยท็อปนิวส์นะครับไม่เห็นด้วยนะกับการที่รัฐบาลในฐานะผู้บริหารนโยบายทางด้านการคลังเนี่ยไปกดดันการทำงานของประเทศธนาคารในประเทศไทยในฐานะที่เป็นองค์กรบริหารนโยบายการเงินของประเทศแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของคุณวิชัยอันนี้ขออนุญาตจริงนะครับที่ไปให้สัมภาษณ์ในลักษณะกดดันให้ธนาคารในประเทศไทยปรับกรอบเป้าหมายเงินเฟ้อนะครับตรงเนี้ยนะครับท็อปนิวส์มองว่าควรปล่อยให้เป็นหน้าที่ของธนาคารในประเทศไทยเขาทำงานไปตัดสินใจอย่างอิสระนะครับอันนี้น่าจะเหมาะสมมากกว่าแต่กับการที่ดร.เศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธนะครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศเมื่อวานนี้เนี่ยท็อปนิวส์ก็ไม่เห็นด้วยกับท่านผู้ว่านะไม่เห็นด้วยเพราะเรื่องนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเรียกว่าเป็นความขัดแย้งเป็นแรงกดดันหรือเป็นประเด็นทางการเมืองมันก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องภายในบ้านเป็นเรื่องภายในครอบครัวที่ต้องหันหน้าเข้าพูดคุยกันแล้วอย่างที่บอกถ้าคุยกันไม่ได้ต่างคนต่างก็ต้องใส่รองเท้าคอนเวิร์ตไปเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีใครช่วยคุณตรึงเก้าอี้ของคุณไว้ได้นะครับแต่ที่ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นไปแล้วก็คือว่าประเทศไทยณเวลานี้นะครับชื่อเสียงป่นปี้นักทุนเขามองยังไงแค่ไม่ถึง6เดือนเนี่ยบูมเบิร์กบอกแล้วนะครับบอกว่ามีการขนเงินออกต่างประเทศไปแล้วเนี่ยนะครับ140,000 กว่าล้านอันนี้ก็เกิดจากประเด็นทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับการเมืองแล้วก็ต้องถามนะครับว่าเรื่องของธนาคารแห่งประเทศไทยกับกระทรวงการคลังกับรัฐบาลเนี่ยอันนี้ก็แน่นอนมันเป็นประเด็นทางการเมืองเพราะฉะนั้นมันต้องช่วยกันมันต้องช่วยกันจริงๆนะครับคือทำแบบนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ได้ติดตามกันต่อแล้วกันนะครับประเด็นนี้ว่าตกลงแล้วนะครับท่านผู้ว่าจะสัมภาษณ์ไหมแต่ที่ผ่านมาท่านเป็นอินเตอร์แล้วครับผู้ว่าอินเตอร์ท่านไม่เคยให้สัมภาษณ์สื่อไทยอีกเลยหลังจากที่เกิดเรื่องใหญ่โตมโหฬารทึกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่านะครับเห็นคนนอกบ้านดีคนในบ้านกันแล้วกันนะครับอันนี้ทิ้งไว้แค่นี้พอ